and I'm gonna post it on my Instagram story. Hello, are we live? Yes, we are. Oh, we're live. I was like, yes, we are. I was posing for your photo. เดี๋ยวฉันขอถ่ายแบบว่าเอาวิดีโอก่อนนะ inviting people to come Hello, see us. สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ในไลฟ์นี้เราจะคุยเรื่อง DV Diversity Visa Diversity Visa ที่ประเทศอเมริกานะ Green Card Lottery ใช่ไหมใช่แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตนะแป๊บนึงขอชวนเพื่อนๆมาเรียนก่อนไม่ใช่เรียนสิวันนี้ไม่ได้มาเรียนวันนี้มาแปลเอกสารให้ฟังเดี๋ยวแป๊บนึงขอชวนเพื่อนๆใน IG Story ก่อนล่ะค่ะสำหรับใครก็ตามนะคะที่อยากฟังแบบละเอียดเลยนะว่าเงื่อนไขการยื่น Green Card มีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาแปลให้ฟังทั้งหมดเลยนะคะมาฟัง Story มาฟังไลฟ์สดของเราด่วนโอเคนะคะสำหรับใครก็ตามที่เข้ามาแล้วฝากกดอะไรนะ like share subscribe กันด้วยนะลูกนะเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้นิดนึงอย่าลืมกด like อย่าลืมกด share อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมทักทาย say hi คุณครูกันด้วยนะคะวันนี้ครูพี่แอนไม่ได้มาคนเดียวนะคะมากับครูเคเลนซึ่งนางก็เป็นแบบ US citizen อยู่แล้วนะคะเป็นคนอเมริกันอยู่แล้วซึ่งนางก็จะมาช่วยแปลให้ฟังด้วยนะคะแล้วก็จะมอบความรู้ให้กับพวกเราด้วยนะคะว่าจะไปยื่นเนี่ยต้องใช้อะไรยังไงบ้างนะคะแปลให้ฟังแบบละเอียดเชื่อถือได้ 100% ค่ะทุกคนเพราะว่ามาจากเว็บไซต์ Official ของเขาเลยที่สำคัญที่อันขอเตือนไว้นิดนึงนะคือมันจะมีมิจฉาชีพเตือนเลยนะคะทุกคนเตือนตรงนี้ทุกคนไปแท็กเพื่อนมาฟังเดี๋ยวนี้เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เริ่มมีมิจฉาชีพแล้วมิจฉาชีพคืออะไรก็คือจะมีเว็บปลอมมันมีเว็บปลอมนะคะที่ให้เราไปลงทะเบียนแล้วก็ต้องจ่ายเงินนะคะให้เราโอนเงินใส่บัตรเครดิตอะไรนั่นคือเว็บปลอมนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการยื่น Green Card Lottery ไม่ต้องเสียเงินนะคะไม่ต้องมีการกรอกบัตรเครดิตอะไรทั้งสิ้นถ้าหนูไปเข้าเว็บผิดหรือหนูไปเจอใครก็ตามส่งลิงก์เว็บให้แล้วมันมีการให้เราจ่ายเงินกดออกทันทีนะคะขอเตือนไว้ก่อนเลยเพราะว่าตอนนี้เริ่มมีมิจฉาชีพมาฉวยโอกาสตรงนี้แล้วและที่สำคัญมากๆก็คือจริงๆเนี่ยในใบ Official เขาเตือนไว้เลยว่าจริงๆคุณไม่ต้องไปจ้างคนมากรอกข้อมูลให้นะคุณกรอกข้อมูลเองเลยที่สำคัญมากๆก็คือถ้าหากคุณต้องการที่จะจ้างให้คนมากรอกข้อมูลให้จริงๆ make sure ว่าคุณยืนดูอยู่นะตอนนั้นเลยว่าเขากรอกอะไรเพราะว่าถ้าหาข้อมูลผิดพลาดแค่นิดเดียว It's your responsibility ใช่ข้อมูลผิดพลาดแค่นิดเดียวมันคือเป็นความรับผิดชอบของหนูซึ่งหนูก็คือโดนตัดสิทธิ์ทันทีนะคะโอเคไหมลูกอันนี้พี่แอนต้องเตือนไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาฟังแล้วก็แปลไปพร้อมๆกันนะคะกด Subscribe ยังใครดูอยู่ใน Facebook กดไลค์กดแชร์นะคะ YouTube กด Subscribe นะคะซึ่งวันนี้เรามีเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะแปลไม่ครบแต่ว่าพรุ่งนี้เราจะมาเจอกันอีกทีนึงตอนกี่โมงครูเคเลน20:30 Yeah. อย่างเดียวเลย Sorry, I'm reading this as I'm listening to you คือทุกคนค่ะขอพูดนิดนึงว่าวันนี้เราไม่อยู่ดึกมากเพราะว่าเรามาดึกแล้วนะคะขอแปลให้ฟังประมาณครึ่งชั่วโมงและพรุ่งนี้เรามีนัดกันต่อตอน 20:30 นะคะเดี๋ยวจะเปิดให้ถามคำถามด้วยโอเคนะโอเคค่ะเดี๋ยวคุณอันขอเริ่มก่อนนิดนึงนะครูเคเลนระหว่างนี้ครูเคเลนจะอ่านอย่างอื่นไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไร Sure นะคะโอเคบางคนบอกว่าพี่แอนหนูเข้าไปในเว็บไซต์แล้ว Can you zoom in on that ได้มีนักเรียนบางท่านนะคะบอกว่าครูพี่แอนคะทุกคนตั้งใจฟังคุณแม่เข้าเรื่องแล้วนะแม่ไม่รอวันนี้แม่เริ่มเลยนะคะครูพี่แอนคะหนูเข้าไปในเว็บไซต์หนูจะเข้าไปลงทะเบียนแต่ว่าทำไมมันลงทะเบียนไม่ได้มันมีให้ขึ้น confirmation number ซึ่งแบบหนูจะไปรู้ได้ยังไงว่า confirmation number ของหนูคืออะไรลูกจ๋าเขาให้เริ่มลงทะเบียนได้ตอนวันที่6 ตุลาคมตอนเที่ยงตรงของเวลา Eastern Time เพราะฉะนั้นตอนนี้ Eastern Time มันเพิ่งจะประมาณ10 โมงกว่านะคะยังลงไม่ได้อะไรคะ No that Google is incorrect ใช่คืออันนี้ฉัน capture ไว้ค่ะคุณครูเคเลน Oh okay yeah because so right now I'm in Eastern Time right now and it is 10:38 a.m. So that means that October 6th at noon will be in 25 hours and 22 minutes นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้25 hoursตอนนี้ยังลงทะเบียนไม่ได้นะลูกถ้าหนูเข้าไปในเว็บไซต์หนูอย่าเพิ่งตกใจว่าแบบวันที่6 ตุลาแล้วทำไมยังลงทะเบียนไม่ได้
ลงทะเบียนได้วันที่6ตุลาเวลาเที่ยงตรงของ Eastern Time ซึ่งตอนนี้ Eastern Time มันเพิ่งจะแบบ10 โมงกว่าๆใช่ไหมครูเคเลนกี่โมงนะ 10 โมง 53เหรอ What's that? What time is it? Right now it's 10:38. It's 10:38. So it's almost 11 a.m. in Eastern Time. So that means that we are 25 hours, just one day and 1 hour away from the beginning of the entry period. Isn't it like maybe like an hour? Because you can register at noon, so that means that you have to wait for another hour. Oh my God! Today is October 6th. Oh my God! I was thinking today is October 5th. Oh my God! เคเลนฉันก็งงตกใจฉันก็ว่าแล้วฉันบอกเธอแล้วว่าให้ตื่นก่อนไหม I'm sorry. ทุกคนอีกประมาณ1 ชั่วโมงกว่าถึงเริ่มลงทะเบียนได้นะคะ I misread the date. Sorry. ไม่เป็นไรนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเข้าไปในเว็บไซต์ลงทะเบียนไม่ต้องตกใจว่าทำไมยังลงไม่ได้นะคะอีกประมาณ1 ชั่วโมงและที่สำคัญทุกคนไม่ต้องพอถึงเวลาลงทะเบียนปุ๊บแบบโอ๊ยรีบทุกคนใจเย็นคือใน official paper เขาบอกไว้แล้วว่ายูไม่ต้องรีบลงทะเบียนไม่ว่ายูจะลงทะเบียนวันนี้หรือพรุ่งนี้หรือมะรืนหรืออีกอาทิตย์นึงเนี่ยมีค่าเท่ากันขอให้ make sure ว่ายูกรอกข้อมูลอย่างถูกต้องเพราะเขาใช้โปรแกรมสุ่มเป็นระบบคอมพิวเตอร์อยู่แล้วที่สำคัญมากๆนะคะมีคนโดนตัดสิทธิ์ไปเยอะมากโดยไม่รู้ตัวเขาเขียนเตือนใน official paper แล้วนะคะว่าห้าม register more than one time ถ้าใครกด submit ข้อมูลเกิน1 ครั้งเขาจะตัดสิทธิ์หนูทันทีนะไปเตือนเพื่อนเลยนะคะ You want to go back to the document. We can zoom in on that where it says that in English on entry period. Scroll down to entry period, please. นี่ป่ะ Keep going. Keep going. Here. There we go. I see it. Entry period. Okay, so where it says entry period, that's where it starts talking about Wednesday, October 6th, which is today. I'm now remembering that today is the 6th. So it starts in 1 hour and 20 minutes. And it says, at the very end, it says, submission of more than one entry will render, which is a fancy way to say make, you ineligible for a diversity visa. Submission of more than one entry will render or will make you ineligible for a diversity visa, DV. ห้ามส่งข้อมูลเกิน1 ครั้งมีคนพลาดนะคะพลาดแล้วพลาดเลยถ้าหนูไปกด2 รอบคือหนูพลาดเลยนะคะเพราะว่าบางคนเข้าใจว่ายิ่งกดเยอะๆยิ่งมีสิทธิ์เยอะนะคะกดเกิน1 ครั้งยูจะ ineligible ทันทีก็คือถูกตัดสิทธิ์นะคะไม่ได้รับ diversity visa ทันทีนะคะโอเคไหม And it also says in the middle of that paragraph it says do not wait until the last week of the registration period to enter as heavy demand may result in website delays. So what they're saying is don't wait until the last minute or the last week because they think a lot of other people will wait until the last week. So don't be one of those people because they cannot promise that the website will be able to handle that website traffic. อันนี้ดีมากนะคะบอกเลยว่าข้อมูลที่พี่แอนกับครูเคเลนมาแปลนี่โคตรละเอียดเลยนะไม่มีที่ไหนแปลละเอียดเท่านี้แล้วคือจะบอกว่าอย่ารอจนกระทั่งอาทิตย์สุดท้ายนะคะเราค่อยลงทะเบียนคือลงทะเบียนได้วันสุดท้ายจะเป็นวันที่9 พฤศจิกายนนะคะทุกคน9 พฤศจิกายนซึ่งถ้าเป็นประเทศไทยก็น่าจะ8 พฤศจิกายนนี่แหละวันสุดท้ายแต่อย่ารอให้ถึงอาทิตย์สุดท้ายแล้วค่อยลงทะเบียนเพราะโดยปกติแล้วอาทิตย์สุดท้ายของการลงทะเบียนนะคะของการลงทะเบียนนะเว็บมักจะล่มเพราะว่าคนกรูกันเข้าไปลงทะเบียนอาทิตย์สุดท้ายหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าหนูรอจนประมาณแบบวีคสุดท้ายเนี่ยแล้วหนูไปลงทะเบียนถ้าเว็บล่มไม่มีใครการันตีนะคะว่าหนูจะอดหรือเปล่านะแท็กเพื่อนๆมาฟังเลยค่ะสำคัญมากแปลละเอียดที่สุดแล้วไม่เจอที่ไหนแน่นอนนะคะเอาล่ะครูเคเลนงั้นเราไปที่frequently asked question กันเลยไหม
Okay. หรือครูเคเลนอยากเสริมจุดไหนก่อนไหมนะคะ No, it's okay. โอเคอย่าลืมนะคะ Eastern Time นะไปเซิร์ชใน Google ก็ได้ว่าตอนนี้ Eastern Time คือกี่โมงแล้วตอนนี้ประมาณแบบใกล้ๆ11โมงแล้วนะคะอีกประมาณ1ชั่วโมงถึงจะเริ่มลงทะเบียนได้นะคะล่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคำถามที่มักเจอนะแต่ก่อนอื่นพี่แอนพอดีพี่แอนไฮไลท์ตรงนี้ไว้นิดหนึ่งลูกนะคะ Selection of entries. Where's that? โอเคนี่นะคะเขามีการบอกไว้แล้วนะคะว่าหลังจากที่หนูลงทะเบียนโจทย์นะทุกคนโจทย์นะพรุ่งนี้เจอกันอีกทีนึง20:30นะคะพรุ่งนี้ย้ำนะพรุ่งนี้20:30ชวนเพื่อนมาฟังด้วยนะคะวันนี้น่าจะอยู่แค่ประมาณ10กว่านาที20นาทีแล้วเดี๋ยวเราไปละนะคะโอเคเขาบอกว่าทุกคนถ้าหากว่าหนูเนี่ยนะคะมีการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนี่ยหนูต้องเก็บไอตัว confirmation number ของหนูไว้ด้วยนะคือ capture หน้าจอแล้วก็ print ออกมาด้วยมีนักเรียนของครูพี่แอนเคยพลาดค่ะคืออะไรรู้ไหมเขาเนี่ยลงทะเบียนเรียบร้อยแต่ลืม capture หน้าจอว่าไอลงทะเบียนไปเรียบร้อย confirmation number ของตัวเองคืออะไรแล้วปัญหาก็คือตอนที่เขาประกาศผลสิ่งที่ต้องใช้นะคะก็คือ you ต้องเอา confirmation number ของ you ไปกรอกเพื่อเช็คว่า you ได้สิทธิ์หรือไม่ได้สิทธิ์เขามีการเตือนไว้แล้วนะคะว่าเขาจะไม่ส่งเรื่องเข้าอีเมลของเราเด็ดขาดถ้าเจออีเมลส่งเข้ามาแสดงว่าปลอมนะของปลอมนะคะอีเมลปลอมระวังกดเข้าไปให้จ่ายเงินนี่คือแน่นอน you โดนหลอกแล้วนะso that's a very very important point is that unfortunately there are because people in the world know that this is a very valuable thing there are many scammers many scammers so do not fall victim to these scams do not pay anybody anythingลงทะเบียนฟรีขอเขียนก่อนนิดนึงนะทุกคนจดเลยนะคะลงทะเบียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะลงทะเบียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นถ้าเจอเว็บไหนหรือเจออีเมลไหนส่งเข้ามาแล้วบอกว่ายินดีด้วยคุณได้สิทธิ์แล้วเข้าไปชำระค่าลงทะเบียนเป็นจำนวน 10,000 บาทได้ที่นี่หนูโดนหลอกนะคะการลงทะเบียนครั้งนี้ทุกอย่างฟรีหมดนะคะ Yeah and it says somewhere I don't know where I can't find it right now but a minute ago I was reading where it says in this document from the American government it says we strongly suggest that you do your own application so it says we strongly suggest that you do not hire an agent you do not have somebody else do the application for you they say they strongly suggest that you do your own application and do not pay money อย่าจ่ายเงินให้ใครเด็ดขาดนะคะโดนหลอกนะคะเพราะว่ามันมีพวกแบบรู้ว่ามีคนสนใจโอกาสตรงนี้เยอะแล้วเขาก็จะเริ่มทำกันเป็นพวกมิจฉาชีพแบบมาให้เราจ่ายเงินนะคะที่สำคัญนะคะอย่าส่งรูปที่มีอายุเกิน6เดือนไปถ่ายรูปใหม่ด้วยนะคะใครรูปแบบตั้งแต่อายุโอ้โหตอนนี้30หนูใช้รูปตอน25ได้ไหมพี่แอนยังสาวอยู่ตีนกายังไม่มีนะคะไม่ได้นะไปถ่ายรูปใหม่ด้วยลูกขาถ่ายรูปไม่กี่บาทนะลูกนะไปถ่ายนะลูกนะโอเคนะคะนี่ก็จะเป็นรายละเอียดเรื่องรูปนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวพี่แอนจะแปะรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมเอาไว้ให้นะลูกนะคะ Okay. I'm sorry to interrupt you, but do you want to first talk about the eligibility requirements before we talk about the requirements for the action? So it says requirement number 1, requirement number 2. Where was under it? Eligibility. Keep going up. Up. Keep going up. Right where? Here? It's on page. It's on the very first page. The very first page. First page. And then it's the first page and the second page. There we go. Okay. Yeah. So let's just look at requirement 1. It says natives of countries with historically low rates of immigration. We do not need to talk about requirement number 1 because we already know that Thailand is eligible because it's not on the list of countries
that are ineligible. So moving on to requirement number 2. โอเคเดี๋ยวครูแอนขอพูดก่อนเดี๋ยวเผื่อนักเรียนบางคนเขาแบบทำไมครูไม่แปลนะคะข้อ1นะคะ requirement ข้อ1เลยคือคุณสมบัติข้อ1คือคุณเนี่ยจะต้องเป็นคนเชื้อชาติที่ไม่ได้ถูกแบบไม่ได้ถูกกีดกันพี่แอนขอใช้คำว่ากีดกันเลยนะคือทุกคนค่ะจะบอกว่าพวกเราก็ถือว่าโชคดีนะเพราะว่าไอ้วีซ่าเนี้ยเขาไม่ได้ให้ทุกประเทศนะมันจะมีประเทศที่ไม่ได้ด้วยนะคะถ้าคุณเป็นคนจีนนะ เป็นคนจีนไม่ได้นะเป็นคนจีนไม่ให้เข้าไม่ให้ยื่นนะคะเป็นคนอังกฤษเป็นคนเกาหลีใต้ฟิลิปปินส์อะไรพวกเนี้ยเวียดนามเวเนซุเอลาพวกเนี้ยคือไม่ให้ยื่นนะคะแต่ว่าเราเป็นคนไทยเรายื่นได้เพราะฉะนั้น requirement ข้อ1ช่างมันเราเป็นคนไทยอยู่แล้วยื่นได้อยู่แล้วนะคะครูเคเลนไปข้อ2 Number 2 says each DV applicant must meet the education/work experience requirement. The first requirement is at least a high school education. So you need to have a high school diploma. You need to have completed high school. จบม.6 or นะคะหรือจะจบเทียบเท่าก็ได้ it's equivalent ก็คือหนูจะเทียบเท่าก็ได้นะลูกนะคะ So it says or it says or it's equivalent because there are many different education systems in the world. They're not the same. So just anything. So if you finished Matayom, then that is what they're talking about. Or นะเพราะฉะนั้นอย่างใดอย่างหนึ่งนะ 2 years of work experience within the past 5 years in an occupation that requires at least 2 years of training or experience to perform. So what does that mean? มีประสบการณ์นะคะทำงานสมมุติว่าหนูไม่จบม.6 นะลูกทุกคนบอกแม่หนูไม่จบม.6 หนูกรอกไม่ได้ใช่ไหมไม่ใช่นะคะเขาบอกว่าหรือถ้าคุณไม่ได้จบม.6 นะคุณเนี่ยจะเป็นอีกกลุ่มนึงก็ได้ก็คือคนที่มีประสบการณ์ในการทำงานนะคะอย่างน้อยเลยเนาะ 2 years ก็คือ2 ปีนะคะภายในเวลา5 ปีที่ผ่านมาก็คือไม่ใช่ว่าแบบผ่านมา10 ปีแล้วค่ะไม่ได้ทำงานมาตอนนี้ไม่ได้ทำงานมา7 ปีแล้วค่ะแต่เคยทำงานมา2 ปีก่อนหน้านี้คืออันนี้ไม่ได้นะคือ5 ปีที่ผ่านมายูต้องมีประสบการณ์การทำงานมาอย่างน้อย2 ปีโอเคปะนะคะแล้วก็ต้องมีอะไรที่พิสูจได้ด้วยว่ายูเคยทำงานมานะคะลูกลาวได้นะคะลาวยื่นได้นักเรียนขาอีกประมาณ1 ชั่วโมงมั้งถึงจะเปิดใช่ปะตอนนี้ 11 โมงแล้วของ Eastern Time ก็อีก1 ชั่วโมงไปลงทะเบียนได้นะคะแต่เขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วพอเพิ่งเปิดให้ลงทะเบียนเว็บก็จะล่มเหมือนกันช่วงเปิดกับช่วงปิดเว็บจะล่มนะคะโอเคไหมครูเคเลน Yes ไปงั้นเราไปที่ frequently asked question เลยไหม Yes sure or you were actually about to look at the อะไรyou were looking at something all right go ahead sorryครูแอนมองอะไรอยู่ครูแอนลืม I forget what we were looking at but let's just go to frequently asked questions or whatever you'd like มีนักเรียนถามเรื่องรูปเราต้องพูดไหมคุณครูเคเลนว่าเราจะพูดไหมเรื่องรูปอย่าเพิ่งI mean I think we can talk about that that's what we were going to talk about so your photos must be in color it must be in focus that just means that they need to be good quality photos in focus is chat right focus ใช่ Size is that the head is between 1 inch and 1 3/8 inches. Sorry, you have to use our silly measuring system. 1 นิ้วป่ะ Yeah, 1 นิ้ว 1 นิ้วครึ่งกว้างคูณยาวใช่ไหม Yeah. ฉันก็ไม่แน่ใจเรื่องไอ้นี่ Yeah, I mean, ไม่เป็นไร most of these requirements are just the requirements for normal passport photos, you know, like the requirements for these photos are the same as passport photo requirements. So can you upload a photo from your Facebook? No. ถูกต้องนะคะรูปก็ให้มันเป็นต้องเป็นสีนะคะต้องชัดนะกว้างคูณยาว1 คูณ 1.38 inches นะคะจริงๆไปร้านถ่ายรูปก็บอกเขาว่ารูปถ่ายพาสปอร์ตก็คือได้แล้วนะคะ do not wear eyeglasses อันนี้น่าจะรู้อยู่แล้วนะคะแล้วก็มีอะไรอีกนะ The only one that I think that is important is that it says with a neutral facial expression and that's important because it's about in the middle it's like halfway down with a neutral facial expression means no smiling and the reason I say that's important is because
it used to be in the US that you can smile for your passport photo, but I don't think you can anymore. So yeah, if you take a photo, don't be smiling. Just go like this. คือเอาง่ายๆอย่ายิ้มกว้าง neutral facial expression ก็คือหน้าแบบหน้าธรรมดาหน้านิ่งๆหน้าเฉยๆแต่ไม่ต้องแบบทำหน้าโกรธแบบอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่อันนี้ก็เวอร์ไปนะคะนะมีนักเรียนถามว่าจำกัดอายุไหมไม่ได้เขียนจำกัดอายุนะคะเอาใหม่นะนะคะอันไหนว่าไม่ได้จำกัดอายุนะแต่ต้องจบม.6 หรือจบเทียบเท่าหรือไม่อย่างนั้นถ้าคุณไม่ได้จบม.6 ไม่ได้จบเทียบเท่าแบบจบป.4 อะไรเงี้ยคุณมีประสบการณ์การทำงาน2ปีนะคะมี proof มีหลักฐานยื่นได้นะคะไปได้นะ Okay so what questions would you like to talk about ครูพี่อันขอบอกก่อนว่าข้อ1เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วพวกหนูไม่มีปัญหากับข้อ1อยู่แล้วเพราะว่าพวกหนูเนี่ยส่วนมากคือเราเป็นคนไทยกันอยู่แล้วเรายื่นได้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นหนูยื่นได้หนูมีสิทธิ์ยื่นกรีนการ์ดได้ข้อ1พี่แอนขออนุญาตเลื่อนไปเลยส่วนข้อ2นะคะอันนี้ก็ไม่ค่อยเกี่ยวว่าแบบถ้าฉันเกิดประเทศนี้ถ้าฉันเกิดประเทศนั้นถ้าหนูมีสัญชาติไทยหนูยื่นได้โอเคไหมลูกนะคะซึ่งส่วนใหญ่มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้น1 2เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัญชาติเราขออนุญาตข้ามนะคะแล้วก็อันนี้ข้อ3ไม่เกี่ยวข้อ3เขาถามว่าทำไมคนบางประเทศถึงถูกกีดกันอันนี้เราไม่ยุ่งกับเราเนาะเพราะว่าเราไม่ได้โดนกีดกันเราไม่ต้องไปสนใจจริงป่ะบางข้อไม่เกี่ยวกับเราข้ามนะคะอันนี้แม้ข้อเราเริ่มข้อ5เลยดีไหมครูเคเลนเพราะว่านี่ข้อนี้นิดนึงค่ะ Actually we talked about this one already. This is just kind of repeating This is repeating what we talked about earlier about needing a high school education or having experience. จบม.6 หรือเทียบเท่านะคะหรือเทียบเท่า So one thing about this is that it does say that you must provide documentary proof of education or work experience, which means you need to have do you guys get a diploma from Yes, we do. Okay, yeah, that's what I figured. Yeah, so if you need that diploma, you need a photo of it or a scanned copy of your diploma. นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่มีอะไรข้อ5พูดไปแล้วนะคะว่าไม่ได้จำกัดอายุนะแต่ว่าเขาก็เลือกคนที่ต้องอย่างน้อยคือไม่จบม.6 ก็เทียบเท่าหรือถ้าไม่ได้จบม.6 ไม่ได้จบการศึกษานะคะจบป.4 อะไรเงี้ยยูมีประสบการณ์ทำงาน2ปีมีหลักฐานโชว์อยู่ยื่นได้นะคะต่อค่ะครูเคเลน Okay, so the next one is asking about which jobs qualify for the DV program. That one is there's a lot of different ones, so maybe we can prepare for that one for tomorrow's live. โอเคได้นะคะข้อ6เนี่ยละเอียดเพราะฉะนั้นขอพูดพรุ่งนี้นะ Yeah. Let's see. How can I find the qualifying DV? นี่ข้อ8เลยข้อ8เลยนะคะ Okay. Is there a minimum age? No. เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนไปนี้เมื่อกี้นิดนึงนะครูเคเลนข้อ6กับข้อ7นะคะคุณครูพี่แอนกับครูเคเลนจะพูดพรุ่งนี้เพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะแล้ววันนี้เรามีเวลาน้อยนะข้อ8นะคะ Is there a minimum age เมื่อสักครู่นี้มีนักเรียนถามเลยเห็นปะมีอายุจำกัดไหมคะครูเคเลน No. ไม่นะอายุไม่จำกัดนะคะอย่างเช่นมีน้องบางท่านของครูพี่แอนค่ะน้องคนนี้อายุประมาณรู้สึกจะอายุ16มั้งแต่เขาสอบ GED ครูเคเลนเขาสอบเทียบเท่าไปนะคะก็ยื่นได้เช่นกันนะเพราะฉะนั้นไม่ได้จำกัดอายุแต่เอาเป็นว่าต้องเป็นตามเกณฑ์ที่เราได้พูดไปนะคะเมื่อประมาณข้อ5นะข้อ5นะคะโอเคถ้าเรายื่นเราไม่ได้มีผลต่อวีซ่าไหมไม่มีค่ะอันนี้มันเป็นการสุ่ม 100% อยู่แล้วคือมันคือการเสี่ยงดวงมันไม่ได้เกี่ยวกับประวัติของหนูไงลูกเพราะฉะนั้นมันไม่มีผลอะไรต่อวีซ่าครั้งหน้าของหนูนะลูกนะคะยื่นได้อยากลองยื่นเลยค่ะนะคะต่อเลย When can I submit Yeah, so when can I submit? That starts in 1 hour and 3 minutes all the way till November 9th. So that is over a month of time. To submit your application. Let's see. I'm scrolling past all of these questions that are kind of not necessary to talk about. So again, it says if you try to apply 2 times, they will catch you and they will make you ineligible. So do not try to apply twice to
increase your chances, I guarantee you that the system that they have will catch you if you try to apply more than one ถูกต้อง time. เตือนนะอย่าเด็ดขาดอย่ากดส่งหลายรอบนะคะมีคนพลาดมาแล้วมาร้องไห้ที่หลังนะคะเพราะว่าถ้าหนูกดส่งไปแล้วมันส่งไปเลยมันแบบมันขอกลับไม่ได้เมื่อสักครู่น้องถามว่าลงทะเบียนได้ถึงวันไหนถ้าเป็น Eastern Time ลงทะเบียนได้ถึงวันที่9พฤศจิกายนแต่ถ้าเป็นเมืองไทยก็คือ8พฤศจิกายนนะใช่ปะ Yeah. เคเลน Yeah, so that'd be till what time on November 9th? I don't know what time on November 9th, but you should not be asking that question because if you are interested in this, you should not be waiting until the last day. So you should not, you don't worry about when it ends on November 9th because you should not be applying on November 7th, 8th, or 9th. You should be applying way before that. พี่แอนว่านะสมมติวันนี้มันเปิดให้ลงทะเบียนแล้วเว็บล่มใช่ปะหนูไม่เป็นไรหนูใจเย็นๆนะคะหนูรออีก 2-3 วันหนูเข้ามาลงทะเบียนใหม่ก็ได้ exactly พม่าได้นี่ใช่ปะพม่าได้ปะเมื่อกี้นี้มีเบอร์มาปะไม่มีนะคะOkay, so let's scroll down to number 16. Okay. We talked about this a little bit already, but just so everyone 16, yes. Okay. So it says we want you to prepare and submit your own entry, your own application, but you may have someone submit the entry for you. So that means that they want you to do it yourself, but you can have an agent or an attorney or a friend or someone else do it for you in your name. But again, like we said before, you really should not be paying somebody to do this. อีกรอบหนึ่งนะคะลูกๆค่ะคือจริงๆแล้วถ้าไม่จำเป็นพี่แอนไม่อยากให้หนูไปจ้างใครทำให้นะลูกเพราะว่าความจริงแล้วเวลากรอกข้อมูลเขาก็จะใช้ศัพท์แบบ name nationality address อะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นมันไม่มีความจำเป็นเลยที่จะต้องไปจ้างคนอื่นทำให้แต่ถ้าหนูกลัวจริงๆว่าแบบโหยภาษาอังกฤษหนูไม่ได้เลยจริงๆพี่แอนคืออ่านไม่รู้เรื่องเลยจริงๆพี่แอนหนูต้องจ้างถ้าหนูจ้างหนูต้องยืนคุมคนที่กรอกข้อมูลอยู่นะตรงนั้นทันทีอย่าให้เขากรอกเองเด็ดขาดนะคะเพราะว่าถ้าข้อมูลมันเปลี่ยนนิดเดียวหรือว่าไม่ตรงแค่นิดเดียวเนี่ยคือหนูหมดสิทธิ์ต่อให้เขาเลือกหนูได้รับสิทธิ์นะคะแต่เขามาตรวจเช็คที่หลังตอนสัมภาษณ์ว่าข้อมูลของหนูไม่ตรงหรือผิดไปนิดเดียวหนูโดนตัดสิทธิ์ทันทีเพราะฉะนั้นพี่แอนว่ามันไม่คุ้มนะคะและใครก็ตามที่ยังรู้สึกว่าเฮ้ยพี่แอนภาษาอังกฤษหนูยังไม่ได้เลยอะคือแบบแค่เข้าไปกรอกข้อมูลหนูยังไม่มั่นใจเลยว่าอันไหนต้องกรอกอะไรอันนี้ก็หนูต้องรู้ตัวแล้วนะคะว่าภาษาอังกฤษหนูต้องรีบเสริมแล้วนะคะคือพี่แอนคุยกับหลายๆคนมากๆที่ไปอยู่ที่นู่นเขาบอกว่าจริงๆอะอยู่ที่นู่นพี่แอนหางานง่ายมากโอกาสเยอะมากโอกาสเติบโตโอกาสลืมตาอ้าปากเยอะมากเพราะว่าอาชีพตำแหน่งต่างๆอะมันหลากหลายจริงปะแต่อย่างหนึ่งเลยที่สำคัญมากๆในการลืมตาอ้าปากได้ในประเทศนั้นก็คือภาษาอังกฤษนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญมากๆคือถ้านะคะนี่พอดีเลยมีน้องถามว่ามีคอร์สที่เน้นเรื่องการทำงานไหมเอาอย่างนี้ค่ะด้วยความที่วันนี้น้องๆสนใจเกี่ยวกับเรื่องของวีซ่ากรีนการ์ดลอตเตอรี่แล้วก็สนใจในเรื่องของภาษาอังกฤษเยอะมากนะคะเดี๋ยวเราแนะนำคอร์สไปด้วยเลยละกันเมื่อสักครู่นี้น้องขวัญนี่นะคะถามว่ามีคอร์สที่เน้นการทำงานเลยไหมคะพี่แอนอยากเตรียมตัวไปทำงานที่อเมริกาอยากเตรียมตัวให้พร้อมก่อนถ้าเป็นคอร์สเพื่อการทำงานโดยเฉพาะจริงๆมีนะคะจะเป็นคอร์ส English for Success ตัวนี้ค่ะนะคะเดี๋ยวเราให้สิทธิ์เรียนทัวร์ได้ตลอดชีพเลยแล้วกันนะคะสำหรับใครก็ตามที่สนใจเรียนคอร์สเพื่อการทำงานของครูพี่แอนเนี่ยเดี๋ยววันนี้ให้ไปเลยราคาพิเศษอยู่ที่ 2,800 จากปกติ 5,500 บาทเรียนทัวร์ได้ตลอดชีพนะคะเตรียมความพร้อมภาษาอังกฤษก่อนลูกๆบางคนได้สิทธิ์แต่ภาษาอังกฤษไม่ได้แล้วมาสละสิทธิ์ที่หลังอันนั้นคือไม่มีโอกาสแล้วนะหมดเลยนะคะโอกาสหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเตรียมตัวไว้ก่อนเอาเป็นว่าใครที่สนใจคอร์สภาษาอังกฤษเพื่อการทำงานนะคะของครูพี่แอนเนี่ยก็พิมพ์สนใจไว้ที่คอมเมนต์ละกันใน Facebook นะแต่ว่าใน LINE เดี๋ยวแอด LINE มาแทนนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะคุณครูเคเลนสักครู่So there's one question in the comments that says, does your high school diploma need to be in English? So I went back to the question. It does not say anything about the diploma needing to be in
English. I do not know if an English version would make your chances higher or not. But a lot of people think that the official language of the United States is English. That's not true. Technically, the United States does not have an official language. So I would be surprised if they say no because your diploma is not in English. But again, the people who are reviewing these applications probably only speak English and maybe Spanish. I can't hear you, Anne. ลืมเปิดไมค์ Oh, I was like, I didn't know if it was something on my end or your end. Okay. คือจะบอกว่าสุดท้ายอะค่ะอยากให้ทุกคนยื่นเอกสารเนี่ยสมมติว่าเราแบบสัมภาษณ์หรืออะไรเวลายื่นเอกสารอยากให้ยื่นเป็นภาษาอังกฤษนะลูกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันติดปัญหาตั้งแต่ตอนยื่นเอกสารแล้วนะคือถ้าเราไม่ได้ภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีอุปสรรคตั้งแต่ตอนยื่นเอกสารแล้วว่าแบบเฮ้ยอันนี้ก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษเราแปลไม่ได้เราไม่รู้เราต้องไปให้คนอื่นแปลให้นะคะดังนั้นแนะนำถ้าเป็นเอกสารนะคะขอให้มีเวอร์ชันภาษาอังกฤษด้วยเวลาไปขอเอกสารก็แค่บอกเขาว่าขอเวอร์ชันภาษาอังกฤษด้วยค่ะแค่นั้นเองลูกอย่างตอนที่พี่แอนขอ transcript ตอนสมัยอยู่โรงเรียนอะพี่แอนก็บอกคุณครูเลยว่าครูขาขอทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเลยนะคะแค่นั้นเองคือตอนขออะให้ขอภาษาอังกฤษมาด้วยโอเคไหมคะนะคะไปค่ะครูเคเลนค่ะ Okay, so there are people asking in the questions if there is how much time you need left on your passport before it expires. So if we go to question 13, it says, what if my passport expires? ไปต่อ passport. Can you go to 13? Okay, sure. มีคนถามเยอะมากครูเคเลนถามคุณแม่ว่าคุณแอนค่ะพาสปอร์ตหมดอายุต้องทำไงลูกไปต่อพาสปอร์ตวันนี้พนักงานครูพี่แอนเพิ่งจะไปต่อพาสปอร์ตมาเองไปทำแป๊บเดียวคือลางานช่วงบ่ายลาไป2 ชั่วโมงเองไปทำพาสปอร์ตแล้วก็ได้แล้วนะคะเดี๋ยวนี้รอพาสปอร์ตแป๊บเดียวเองIt does say if your passport number changes for any reason you will have to provide evidence of why it has changed. So basically what that says to me is that what that says to me is that you don't need to have a specific amount of time left on your passport as you apply, but if the time between you submitting your application and then getting an interview, if between that time your passport number changes, then you need to keep the evidence and give it to them. And then if you get the visa and you try to go into the country, at that point you're going to need a visa. At that point you're going to need a passport that has a long period of time before it expires. ขออนุญาตพูดนิดนึงนะคะคุณครูเคเลนคือวันก่อนมีน้องมาถามคุณครูแอนค่ะว่าครูแอนคะถ้าสมมุติว่าหนูยื่นอาทิตย์หน้าแล้วพาสปอร์ตหนูจะหมดอายุในอีก1 เดือนหนูสามารถกรอกพาสปอร์ตอันนี้ไปก่อนได้ไหมคะคำตอบก็คือคำตอบนะคือได้ค่ะนะคะแต่อย่างไรก็ตามพอถึงเวลาสมมติหนูได้สิทธิ์เขารับเลือกหนูปุ๊บนะคะแล้วเลขพาสปอร์ตหนูมันเปลี่ยนเพราะว่าหนูไปทำใหม่เนี่ยหนูก็แค่ต้องมีหลักฐานให้เขาเห็นว่าอ๋อสาเหตุที่เลขพาสปอร์ตมันเปลี่ยนเนี่ยก็เพราะว่าหนูเนี่ยมีการไปต่อพาสปอร์ตใหม่ค่ะมันก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนรูปเปลี่ยนหน้าแค่นั้นแต่สำหรับพี่แอนนะถ้าสมมติจะหมดอีก1 เดือนแล้วเป็นพี่แอนนะลูกพี่แอนไปทำใหม่ก่อนจริงๆพี่แอนจะไปทำใหม่ก่อนแล้วพี่แอนถึงค่อยไปยื่นนะคะเพราะฉะนั้นหนูอย่าไปรอให้มันหมดเลยลูกพี่แอนว่ามันไปเสียเวลาทำเรื่องว่าทำไมพาสปอร์ตถึงเปลี่ยนเข้าใจปะมันเสียเวลาหนูไปทำครั้งเดียวแล้วหนูใช้ยาวๆเลยไม่ดีกว่าล่ะลูกจริงไหมนะคะแอดมินบอกว่านะคะฝากนักเรียนนะเช็คอินบ็อกซ์กันด้วยนะคะแล้วก็จะบอกนิดนึงว่าวันนี้เดี๋ยวเราให้โปรพิเศษไปด้วยว่าถ้าหากว่าใครลงคอร์สแบบจับคู่นะคะจับคู่นะอย่างเช่นลงคอร์ส English for Success ของครูแอนคู่กับคอร์สLike a Native ของครูเคเลนอีก1 คอร์สนะคะได้ไปเลยในราคาเพียง 3,900 บาท
จับคู่คอร์สไหนก็ได้จะเหลือเพียง 3,900 นะคะเผื่อว่าใครเนี่ยสนใจคอร์ส English for Success แต่ว่าอยากเรียนการฟังการพูดการอ่านการเขียนแบบ Advanced ด้วยค่ะครูพี่แอนอยากได้คอร์สอีกคอร์สหนึ่งมาคู่กันด้วยไม่เอาแค่การทำงานเอาแบบเผื่อหนูไปออกสังคมกับชาวต่างชาติหนูจะได้คุยกับเขาเรื่องอื่นได้ไม่ใช่แค่เรื่องงานค่ะก็แนะนำว่าลงคู่กับคอร์ส Like a Native ของครูพี่แอนกับครูเคเลนก็ได้2คอร์สในราคาเพียง 3,900 บาทนะคะ Like a Native กับ English for Success อันนี้จะเน้นเป็นฟังพูดอ่านเขียน in general นะคะเป็นแบบระดับที่ค่อนข้าง advanced นิดนึงไม่ใช่สำหรับ beginner หรือถ้าสมมติหนูรู้สึกว่าภาษาอังกฤษหนูไม่แข็งแรงอยากเรียนปรับพื้นฐานด้วยอยากเรียน grammar พื้นฐานด้วยค่ะครูพี่แอนขาก็แนะนำว่าลงคู่กับ Smarter Grammar ก็ได้นะคะกับนี่ตัว English for Success ก็จะเหลือเพียง 3,900 บาทเหมือนกับเราเพิ่มอีก 1,100 เราได้อีกคอร์สหนึ่งแล้วเรียนทวนได้ตลอดชีพนะคะก็ลองดูละกันเพราะว่ามีน้องๆมาบอกพี่แอนว่าพี่แอนค่ะหนูไม่ไปแล้วหนูไม่ยื่นแล้วภาษาอังกฤษหนูไม่ได้พี่แอนก็บอกว่าเฮ้ยหนูลูกมันมีเวลาอีกตั้งเยอะที่หนูต้องเตรียมตัวมันมีเวลาในการเตรียมตัวอีกเยอะมากหนูควรที่จะไม่ give up ตอนนี้สู้เลยไม่ดีกว่าหรอนะคะอย่ารอให้เวลามันผ่านไปแล้วค่อยแบบหนูรอยื่นปีหน้าแล้วกันพี่แอนภาษาอังกฤษหนูไม่ได้พอถึงปีหน้าหนูรอยื่นปีหน้าแล้วกันภาษาอังกฤษหนูไม่ได้หนูจะพูดอย่างนี้ตลอดชีวิตไม่ได้นะลูกหนูต้องเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ได้แล้วถ้าใครรู้ตัวว่ายังติดปัญหาเรื่องภาษายังกลัวอย่างเดียวเลยพี่แอนภาษายังไม่ได้เรียนเลยค่ะเรียนตอนนี้เลยค่ะลูกๆขานะคะน้องๆพิมพ์สนใจไว้เยอะมากอย่าลืมเช็คอินบ็อกซ์กันด้วยนะลูกๆนะพิมพ์สนใจไว้เลยที่คอมเมนต์นะคะSo there are a lot of people asking in the questions if they can apply if they do not have a passport. Unfortunately, no, you need a passport. There are so question number 12 talks about the requirement of a passport, and there are 3 exemptions. ข้อยกเว้น there are 3 exemptions, and it doesn't look like Thai people fit those exemptions, except for maybe if somebody had a previous American visa, but then for some reason they don't have a passport now, which is very, very, very rare. So for 99.9999999% of Thai people, you need a passport, and there is no other way to apply if you don't have a passport. A Thai passport, obviously. ทุกคนค่ะพี่แอนว่าเราไปทำพาสปอร์ตดีกว่านะคะง่ายที่สุดก็คือไปทำพาสปอร์ตเพราะว่ามีไว้หนูจะไปประเทศไหนก็ได้นะคะลูกแล้วก็ขอแจ้งเตือนอีกนิดนึงสำหรับน้องๆที่อยู่ใน YouTube แล้วสนใจนะคะน้องๆที่อยู่ใน YouTube แล้วสนใจลงคอร์สจับคู่นะคะไม่ว่าจะเป็นคอร์สภาษาอังกฤษเพื่อการทำงานจับคู่กับคอร์ส Like a Native ที่พี่แอนสอนคู่กับครูเคเลนหรือว่าบางคนจะลงเป็นภาษาอังกฤษเพื่อการทำงานจับคู่กับคอร์สgrammar ปรับพื้นฐานนะคะถ้าหนูดูอยู่ใน YouTube หนูต้องแอดไลน์มาเท่านั้นเพราะใน YouTube ถ้าพิมพ์สนใจแอดมินตามไม่ได้นะคะส่วนใครก็ตามดูอยู่ใน Facebook พิมพ์สนใจได้เลยถ้าสนใจแค่คอร์สเดียวพิมพ์สนใจปกติถ้าสนใจจับคู่2คอร์สเลยให้พิมพ์สนใจ2นะคะลูกๆค่ะที่สำคัญมากๆอ่าน inbox ด้วยเราให้สิทธิ์เฉพาะคนที่ดูวันนี้เท่านั้นและชำระภายในวันนี้เท่านั้นนะคะขอย้ำอีกรอบนึงนะเดี๋ยวพี่ครูแอนขอหน้าจอใหญ่ๆนิดนึงนะลูกนะย้ำอีกรอบนึงนะคะขอแนะนำคอร์สก่อนนะเผื่อจะได้ตัดสินใจว่าจะจับคู่กับคอร์สไหนคอร์สนี้ English for Success ครูพี่แอนสอนคู่กับครูฝรั่งเช่นกันนะคะจะเป็นภาษาอังกฤษเน้นเพื่อการทำงานทุกรูปแบบทำงานออฟฟิศนะคะทำงานบริการนะคะทำงานเป็นเจ้าของธุรกิจติดต่อกับชาวต่างชาติคอร์สนี้ตอบโจทย์แน่นอนสมัครวันนี้เรียนทวนได้ตลอดชีพนะคะคอร์ส Like a Native อันนี้เป็นคอร์ส reading speaking writing นะคะ listening เลยครูแอนสอนคู่กับครูเคเลนนะคะเนื้อหาจะมีการอัพระดับไม่ใช่เบสิกไม่ใช่สำหรับ beginner นะคะจับคู่กันก็รับรองได้ว่าพูดภาษาอังกฤษได้ advanced แน่นอนหรือใครก็ตามที่รู้สึกว่าภาษาอังกฤษฉันยังไม่แม่นยังไม่กล้าลงคอร์สอะไรก็ตามที่มันแบบไม่ใช่เบสิกลงคู่กับคอร์ส Smarter Grammar ก่อนปรับพื้นฐาน Grammar การเขียนการอ่านทำความเข้าใจโครงสร้างภาษาอังกฤษทั้งหมดไม่มีพื้นฐานเรียนได้แล้วค่อยมาจับคู่นะคะจับคู่กับคอร์สนี้จะตอบโจทย์มากก็คือเรียนจบไปปุ๊บได้ปรับพื้นฐานได้เน้นการทำงานด้วยนะคะพี่แอนขอให้สิทธิ์แค่เฉพาะคนที่ดูไลฟ์สดวันนี้เท่านั้นและชำระภายในวันนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นเช็คอินบ็อกซ์ใครดูอยู่ใน YouTube แอดไลน์มานะคะใครที่ดูอยู่ใน Facebook พิมพ์สนใจเช็คอินบ็อกซ์ด้วยให้สิทธิ์จบปิดวันนี้เท่านั้นนะคะ
Okay, so a couple interesting questions just so everybody knows. So the amount of visas that the US is giving away is 55,000 visas for everybody. And then let's see. It says, so these frequently asked questions say over and over and over again, do not get tricked by scammers. There are scammers who will be trying to send emails saying like, oh, if you pay this money, you will get the visa. It's not true. อันนี้ขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะ Yeah, hold on. So let me say one more thing. Okay, ได้ It says right here, the Department of State, which means the government of the United States, does not send notifications or letters by regular postal mail or by email. They only send notifications within their website. You need to log into the website and check your status on the website. They don't send letters. They don't send emails. ถูกต้องขอตอบคำถามน้องคนหนึ่งก่อนเขาบอกว่าถ้าหนูอยู่ปี3ตอนนี้หนูต้องขออะไรจากมหาลัยไหมหนูกลับไปขอ transcript ม.6 พอหนูไม่ต้องยื่นอะไรเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยเพราะเขามีเขียนในเงื่อนไขไว้แล้วว่าจบม.6 หรือเทียบเท่าก็ยื่นกรีนการ์ดได้ไม่จำเป็นต้องเรียนมหาลัยเพราะฉะนั้นหนูไม่ต้องขอหลักฐานอะไรเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยนะลูกหนูแค่ไปขอว่าหนูจบม.6 แล้วพอใครที่ไม่ได้จบม.6 จบป.3 ไม่ได้เรียนหนังสือมาไม่เป็นไรยื่นได้ขอแค่มีประสบการณ์ทำงาน at least อย่างน้อยที่สุดคือ2ปีอีกเรื่องนึงที่เราต้องย้ำแล้วย้ำอีกเพราะมีคนโดนหลอกทุกปีโดยเฉพาะคนที่อายุเยอะๆหน่อยเนี่ยโดนหลอกประจำเลยก็คือโดนพวกมิจฉาชีพหลอกว่ากรอกในนี้นะคะเดี๋ยวพี่มากรอกกับหนูเลยเดี๋ยวพี่ให้หนูทำให้นะคะมีค่าใช้จ่ายเท่านั้นเท่านี้ใส่บัตรเครดิตนั่นนี่จ่ายเลยค่ะแค่ 10,000 บาทเองค่ะเนี่ยปกติยื่นในเว็บแท้เนี่ยต้อง 20,000 นะคะแต่ถ้ายื่นกับหนูเนี่ย 10,000 ย้ำอีกรอบหนึ่งนะลูกยื่นฟรีทุกอย่างนะคะกรีนการ์ดลอตเตอรี่เขาเปิดขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือทุกคนที่อยากไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่อเมริกาเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ชาร์จเงินเลยแม้แต่บาทเดียวในการลงทะเบียนนะคะดังนั้นใครก็ตามที่มีเพื่อนมีพ่อมีแม่มีตาสีตาสามีปู่ย่าตายายอะไรก็ตามนะคะบอกให้ท่านทราบเลยนะคะว่าห้ามจ่ายเงินให้ใครเด็ดขาดนะมีโดนหลอกทุกปีนะคะยื่นป.ตรีได้ลูกยื่นป.ตรีได้นะคะถ้าจบป.ตรียื่นป.ตรีจบม.6 ยื่นม.6 อย่างไรก็ตามไม่ว่าหนูจะจบการศึกษาไหนไม่มีผลต่อการถูกเลือกนะคะหนูจะไม่ได้เรียนหนังสือเลยหนูจะจบม.6 หนูจะจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกทุกคนมีสิทธิ์ได้รับเลือกเท่าเทียมกันหมดกรีนการ์ดลอตเตอรี่คือการเปิดเพื่อความเท่าเทียมนะคะดังนั้นหนูไม่ต้องกังวลเรื่องประวัติเลยประวัติหนูไม่ค่อยดีเลยพี่แอนหนูจะได้ไปไหมไม่เกี่ยวมันขึ้นอยู่กับดวงล้วนๆแต่ที่สำคัญมากๆก็คือภาษาอังกฤษของหนูเพราะถ้าหนูได้สิทธิ์ปุ๊บหนูต้องไปสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษเขาบอกว่าบางคนบอกว่ามันจริงๆมันมีล่ามให้นะแต่เท่าที่พี่แอนฟังมาจากน้องๆที่ไปยื่นนะคะเขาบอกว่าถ้าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้หรือสื่อสารไม่ได้จะถูกพิจารณาปัดตกเพราะเขาจะกังวลแล้วว่าเฮ้ยคุณจะไปทำมาหากินคุณจะไปทำมาหากินประเทศเราอะแต่แบบคุณพูดภาษาอังกฤษไม่ได้อะแล้วคุณจะไปทำมาหากินอะไรแล้วคุณจะไปสื่อสารยังไงแล้วคุณจะไปสมัครงานยังไงแล้วคุณจะไปเรียนหนังสือที่นู่นได้ยังไงคือไปอยู่ที่นู่นไปเรียนหนังสือก็ได้นะคะเขาก็จะส่วนมากก็อดนักเรียนอดอันนี้บอกตรงภาษาอังกฤษเตรียมไว้เหอะมันไม่ใช่แค่เรื่องยื่นกรีนการ์ดนะมันคือโอกาสในชีวิตที่หนูจะได้เข้ามาตลอดเลยถ้าหนูได้ภาษาอังกฤษนะลูกนะคะไม่ต้องทำวีซ่าเพราะว่าไอ้กรีนการ์ดลอตเตอรี่มันก็คือวีซ่าไงลูกกรีนการ์ดลอตเตอรี่มันคือวีซ่าไม่ต้องไปทำวีซ่าแล้ว Yeah, so the lottery, so you apply for the lottery. If you get selected in the lottery, that means that you can then do a formal application for the visa. So the lottery is not for the visa, but the lottery is for the opportunity to apply for the visa. เพราะฉะนั้นไม่หรอกเมื่อกี้มีนักเรียนถามไงว่าแบบเดี๋ยวหนูต้องไปทำวีซ่าเลยไหมคะ Yeah, no, yeah. ไม่ต้อง Right. ไม่ต้องนะคะ
there are a couple important questions. So we have people still asking มีค่าใช้จ่ายไหมไม่มีตอนนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายถ้า if you win the lottery แล้วก็สมัครวีซ่าปีหน้ามีค่าใช้จ่ายแต่สำหรับเข้าลอตเตอรี่ไม่มีนะคะคือเวลาแบบทำวีซ่ามันก็มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วประมาณแบบหลักพันมั้งจำไม่ได้ตอนนั้นพี่แอนไปยื่นวีซ่าไปอเมริกาประมาณหลักพันจำไม่ได้ถ้าไม่ได้ยื่น fast track ก็ไม่แพงนะคะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยย้ำอีกรอบเลยนะไม่จ่ายเงินไม่เสียเงินเด้อฟรี Right now there is nothing to pay if you win the lottery and you go through the application process then there are fees and visa expenses but not right now. Do not pay anything right now. Another question. ต้องถามเยอะมากเลยฉันอยากตอบด้วยต้องทำบุญวัดไหนครับถึงจะมีโอกาสได้นักเรียนต้องไปบนนะคะรับราชการอยู่สมัครได้นักเรียนค่ะนักเรียนทำอาชีพอะไรนักเรียนสมัครได้หมดเลยพี่แอนย้ำอีกรอบนึงนะลูกประวัติของหนูไม่มีผลต่อการถูกเลือกนะคะเขาเปิดรับเพื่อความเท่าเทียมไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนเรียนอะไรจบที่ไหนทำงานอะไรไม่สำคัญเลยในประเทศไทยคุณไปเริ่มต้นใหม่ที่ประเทศอเมริกาได้เลยเขาถึงเรียกว่าลอตเตอรี่ไงก็คือสุ่มจากดวงล้วนๆนะคะรูปถ่ายจำเป็นต้องผมดำไหม not necessary ค่ะแต่ถ้าสมมติหนูแบบทองจ๋าแล้ววันที่ไปยื่นหนูเป็นอีกทรงนึงมันก็อาจจะดูหลุดโลกไปใช่ไหมคะก็แล้วแต่ความสะดวกของหนูเลยลูกนะคะนะ So here's a question that says หลังจากลงทะเบียนแล้วเหลือเวลาเตรียมตัวเรื่องภาษานานเท่าไหร่ค่ะ1 ปีป่ะ Yeah so this is saying I read here where was it I think the very, very first results of the lottery come out on May 8th of next year. But the lottery results are coming out anywhere from May 8th of next year to September 30th of 2023. คำตอบก็คือมีเวลาในการเตรียมเรื่องภาษาอยู่นะคะไม่ใช่ว่าแบบโอ้ย 2-3 เดือนต้องไปแล้วเฮ้ยกว่าจะไปได้มันต้องแบบยื่นมันต้องเอกสารแหมเขาไม่ได้ประเทศอเมริกาเขาไม่ได้ทำอย่างเดียวกรีนการ์ดลอตเตอรี่นะคะเขามีเรื่องให้ต้องทำเป็นล้านเรื่องนะลูกนะเพราะฉะนั้นหนูมีเวลาเตรียมตัวเนี่ยเป็นอีกพี่แอนว่าเป็นอีก1 ปีเลยนะคะสำหรับตอนนี้น้องๆเนี่ยสนใจเรียนภาษาอังกฤษกับพวกเราค่อนข้างเยอะเลยค่ะครูเคเลนขานะคะจับคู่คอร์สนะเลือกได้เลยนะคะบางคนบอกว่าเป็น perfect English ได้ไหมนะคะเนี่ยคอร์สนี้ได้ไหมครูพี่แอนนะคะเป็น perfect English จับคู่ 3,900 ได้ไหมก็ได้เช่นกันนะคะหรือบางคนบอกว่าพี่แอนขาหนูขอแบบ3คอร์สเลยได้ป่ะ3คอร์สเท่าไหร่ดี 5,400 แล้วกันอ่ะจำราคาไม่ได้แล้วถ้าลง3คอร์ส 5,400 นะคะใครดูอยู่ใน Facebook พิมพ์สนใจใครดูอยู่ในYouTube แอดไลน์เท่านั้นอย่าพิมพ์สนใจนะ YouTube ย้ำอย่าพิมพ์สนใจนะคะเมื่อสักครู่มีน้องถามอีกแล้วครูเคเลนถามว่าพี่แอนขาหนูต้องรวยไหม Do I have to be rich No สาเหตุที่เขาเปิดกรีนการ์ดลอตเตอรี่เพราะเขาต้องการช่วยเหลือคนที่อยากไปลืมตาอ้าปากที่นู่นอยากไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นู่นอยากไปหางานดีๆที่นู่นเพราะฉะนั้นหนูไม่จำเป็นต้องรวยถามว่าต้องมีเงินในสเตทเมนต์สักประมาณเท่าไหร่ประมาณ 90,000 เท่าที่พี่แอนฟังมานะมีคนที่แบบมีอยู่แบบ 80,000 90,000 แล้วไปได้ถามว่าทำไมต้องมีประมาณนั้นเพราะว่าเดี๋ยวพอหนูไปอยู่ที่นู่นหนูต้องไปหาที่พักใช่ไหมลูกไปดูที่พักไปซื้อของกินอะไรเงี้ยเขาอาจจะต้องให้มีเงินไว้บ้างนะ Yeah so the U.S. government will not say exactly what they're looking for in the applications, but what I can guess, this is just my guess, I can't tell you for sure that this is true, but this is called a diversity visa, which means, so diversity means that they're trying to get all different types of people into the country. So what that means is that no, they're not just looking for rich people. Of the 55,000, will some of them be rich? Yeah, probably. But will some of them not be rich? Absolutely. Absolutely. So there are some things that you need money for. If you get to the interview stage and the application stage, then yes, you have to pay some money for that. If you are one of those lucky people to get the visa,
you do have to pay for the flight to get to the United States. You do have to pay for a place to stay, like Anne just said. But to answer that question, no, you don't need to be rich because this visa program is made so that we can diversify the United States and get more people from different places, from different economic statuses, from different everything. That's what diversity means. ถูกต้องคือเขาต้องการคนที่หลากหลายไปอยู่ในประเทศเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหนูไม่ต้องวอรี่นะว่าแบบหนูจบการศึกษาไม่ดีเลยพี่แอนแล้วหนูก็แบบไม่ค่อยมีเงินคือถ้าหนูได้เขาสุ่มได้หนูอะค่ะหนูก็มีสิทธิ์ไปอยู่แล้วติดอย่างเดียวก็คือหนูได้ภาษาอังกฤษหรือยังเพราะว่าตอนสัมภาษณ์นี่เขาถามภาษาอังกฤษนะคะแนะนำว่าไม่อยากให้ใช้ล่ามเพราะอะไรเพราะมันดูรู้เลยอะว่าเราพูดไม่ได้อะแล้วถ้าเราพูดไม่ได้เขาก็จะพิจารณาแล้วไงว่าทำไมพูดภาษาอังกฤษเนี่ยแค่สัมภาษณ์ยังสัมภาษณ์ไม่ได้เลยแล้วถ้าไปอยู่ที่นู่นน่ะจะไปทำมาหากินยังไงจะไปเรียนหนังสือยังไงใช่ไหมลูกนะคะไม่รู้จักใครเลยหางานยากไหมขอตอบคำถามนี้นะคะเมื่อวานเพิ่งสัมภาษณ์น้องเองน้องที่ไปอยู่ที่นู่นน้องชื่อน้องใหม่เนี่ยไม่รู้จักใครเลยนะคะได้กรีนการ์ดลอตเตอรี่ไปอยู่ที่อเมริกาเขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้กรีนการ์ดลอตเตอรี่แล้วเรามีสิทธิ์ทุกอย่างถูกกฎหมายหมดเพราะฉะนั้นไปสมัครงานหางานง่ายค่ะหางานไม่ยากเลยมี opportunities เยอะมากถ้าเราไม่เลือกงานนะบางคนคือแบบช่างเลือกจะเอางานนั้นจะเอางานนี้ถ้าเลือกงานเยอะเรื่องมากก็จะหายากแต่ถ้าไม่เรื่องมากแบบเริ่มต้นจากเล็กๆก่อนไม่ต้องเลือกงานมากหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆหางานง่ายมากอันนี้คุยกับน้องใหม่เรียบร้อยแล้วไม่ต้องรู้จักใครค่ะไปสมัครได้เลยหนูไปอย่างถูกกฎหมายหนูไปสมัครที่ไหนเขาก็เลือกหนูได้ถ้าหากว่าหนูมี potential มีศักยภาพอันนี้เรื่องจริงจากที่สัมภาษณ์น้องที่มีประสบการณ์ตรงนะคะใครก็ตามที่ยังกังวลอยู่ว่าพี่แอนขาถ้าหนูไปหนูหางานยากหรือเปล่าเขาจะดูถูกคนเอเชียไหมไม่นะคะเขารองรับเราแบบถูกกฎหมายเลยนะคะถ้าหากว่ามีใครมาดูถูกเราในฐานะคนเอเชียนี่คือหนูสามารถฟ้องร้องได้เลยนะฟ้องร้องบริษัทนั้นได้เลยนะคะเพราะว่าหนูไปแบบถูกกฎหมายนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือข้อดีของการไปแบบถูกกฎหมายมีบางคนไปแบบโรบินฮูดคือไปแบบแอบไปผิดกฎหมายอันนั้นโดนเอาเปรียบเยอะนะนะคะเทียบเท่าม.6 สมัครได้โอ้ยตายนักเรียนคำถามเยอะมากพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อกัน2 Yeah, I was going to say let's wrap this up. Let's wrap this up for now. You want to talk about those courses one more time and then yeah, go ahead. ได้ค่ะนักเรียนขอย้ำอีกรอบนึงนะว่าคอร์สที่พี่แอนแจ้งไปนะคะโปรโมชั่นจับคู่2คอร์สในราคาเพียง 3,900 บาทเนี่ยเราให้เฉพาะวันนี้คือชำระได้ภายในวันนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นใครที่พิมพ์สนใจเอาไว้ใน Facebook นะคะรีบไปเช็คอินบ็อกซ์เลยใครก็ตามที่ดูอยู่ในช่องทาง YouTube ตอนนี้อยากเพิ่มโอกาสชีวิตให้ตัวเองด้วยทักษะภาษาอังกฤษรีบแอดไลน์มามีแอดนำหน้าด้วยจุฬา _tutor ใส่แอดนำหน้าด้วยอย่าแอดไปไลน์ที่ไม่มีแอดนะคะทักมาเลือกคอร์สได้เลยแนะนำอีกรอบนึงนะคะเดี๋ยวแนะนำอีกรอบนึงเพื่อประกอบการตัดสินใจคอร์ส English for Success ภาษาอังกฤษเพื่อการทำงานโดยเฉพาะนะคะเขียนอีเมลตอบจดหมายมีตติ้งประชุมอะไรมีหมดทุกอย่างสอนครบหมดนะคะคอร์สนี้นะคะ Like a Native ของครูพี่แอนและครูเคเลนนะคะคอร์สนี้จะเน้นสอน reading writing listening speaking นะคะระดับเนี่ยจะไม่ใช่สำหรับ beginner ถ้าใครพื้นฐานน้อยมากไม่มีพื้นฐานเลยไม่แนะนำแต่ถ้าใครก็ตามที่รู้ตัวว่าเฮ้ยฉันก็พอโอเคอยู่กับภาษาอังกฤษแต่ฉันอยากเก่งกว่านี้แนะนำให้ลงคู่กับ Like a Native นะลูกหรือใครก็ตามที่รู้สึกว่าพื้นฐานหนูไม่มีเลยพี่แอนหนูอยากแบบ start over begin แบบใหม่กับภาษาอังกฤษเลยแนะนำให้ลงคู่กับตัว Smarter Grammar ก็ได้หรือจะลงเป็นแพ็กเกจ Perfect English คู่กันก็ได้ 3,900 Perfect English นะคะอันนี้ก็จะได้สนทนาฟังพูดอันนี้ก็จะได้ Grammar อ่านเขียนนะลองดูว่าเราอยากเลือกอะไรให้สิทธิ์ถึงวันนี้เที่ยงคืนเท่านั้นนะคะสนใจSo before we end this live, I will tell everybody that if you are interested in applying, you don't need to rush. You don't need to get excited and think like, "Oh my god, it opens in 33 minutes and I want to apply right now." Relax. Take your time. Get all of your documents together and the difference there is no difference between applying in 33 minutes from now and applying 3 days from now. Your chances of getting this visa are the same if you apply today or if you apply next week.
So don't get super excited and then make mistakes. Take your time, get your documents, and submit them when you're sure that everything is correct. ใช่ค่ะนะคะน้องแนทถามว่ามีคอร์ส IELTS ไหมนะคะของเรามีคอร์ส IELTS ด้วยน้องแนทแอดไลน์มาสอบถามได้เลยนะลูกถ้าอยากสอบ IELTS พี่แอนว่าลงคอร์ส IELTS โดยตรงเลยดีกว่าของพี่แอนมีสอนคู่กับครูเคเลนด้วยแอดไลน์มาสอบถามเลยนะขอย้ำอีกรอบนึงนะคือลูกๆค่ะเวลาที่กรอกใบสมัครอะค่ะเขามีการแจ้งเตือนไว้นะว่าเวลากรอกเนี่ยให้กรอกทีเดียวแล้วกด submit ทีเดียวเลยอย่ากรอกแล้วแบบหายไปแล้วค่อยกลับมาแล้วแบบค่อยๆกรอกค่อยๆไปดูค่อยๆไม่เอาเขาบอกว่าขอทีเดียวให้คุณพร้อมที่จะกรอกแล้วคุณเข้ามากรอกให้มันเรียบร้อยแล้วคุณกด submit เลยนะคะดังนั้นไปเตรียมเอกสารให้พร้อมก่อนถ้าใครติดปัญหาเรื่องภาษาอังกฤษนะสามารถทักมาถามคุยกันได้หรือเตรียมคำถามเอาไว้สำหรับวันพรุ่งนี้20:30นะทุกคนไปชวนเพื่อนมาฟังด้วยนะคะใครก็ตามที่พิมพ์สนใจคอร์สไว้ไม่ว่าจะสนใจคอร์สเดียว2,800นะคะสนใจ2คอร์ส 3,900 สนใจ3คอร์ส 5,400 นะคะใครพิมพ์สนใจเอาไว้เช็คอินบ็อกซ์ด้วยนะคะใน YouTube แอดไลน์มาสอบถามนะคะให้สิทธิ์ถึงเที่ยงคืนเท่านั้นนะลูกนะทำพาสปอร์ตก่อนใช่มีน้องคนนึงแนะนำดีมากบอกว่าเรียนไว้เถอะค่ะภาษาอังกฤษอย่าพลาดเหมือนพี่นะคะจริงนะคะนะอย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือไปเรื่อยๆแค่เพราะว่าเราไม่ได้ภาษาอังกฤษค่ะทุกคนนะคะถ่ายรูปมีหน้ามาได้ไหมได้นะคะนะแต่ไม่ใช่ปิดแบบอย่างนี้ก็ไม่ได้คือให้เห็นคิ้วหน่อยให้นะ Wait, what is ถ่ายรูปหน้ามา Bangs can I have bangs when I was taking oh my god I've never heard that bangs, before I thought it was like horse face วันนี้ครูเคเลนนะคะหน้าตีฉันจะตีครูเคเลนหลายรอบนะวันนี้ What am I supposed to know? It's a new word for me. New word for me. Hey, I'm a student too. นะคะเราเรียนรู้กันทุกวันทุกคนค่ะพรุ่งนี้20:30ใครมีคำถามเตรียมไว้ให้หมดชวนเพื่อนมาฟังด้วยมาช่วยกันจดมาช่วยกันเรียนรู้เพราะว่าวันนี้ได้ความรู้ไปเยอะมากอย่าโดนหลอกเอาง่ายๆคนโดนหลอกทุกปีเลยพี่แอนเห็นแล้วพี่แอนก็ช้ำใจมาร้องไห้ใส่พี่แอนนะคะอย่าโดนหลอกนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะฟรีกรอกข้อมูลฟรีลงทะเบียนฟรีทั้งหมดนะคะไม่จำเป็นต้องไปจ้างแค่กรอกข้อมูลเองนักเรียนอย่าไปจ้างเลยเสียดายตังค์นะคะโอเคนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเปิดแบบใบกรอกข้อมูลแล้วแปลไปพร้อมๆกันด้วยดีกว่าว่าอันไหนต้องกรอกอะไรครูเคเลนพรุ่งนี้เดี๋ยวมาแปลให้ฟังด้วยว่าอันไหนต้องกรอกอะไรบ้างวันนี้ยังไม่ต้องรีบกรอกนะเดี๋ยวมากรอกพรุ่งนี้พร้อมกัน yes มากรอกพรุ่งนี้พร้อมกันโอเคป่ะน้องอนัตรีพรุ่งนี้รอฟังพร้อมกันค่ะเพราะพรุ่งนี้จะสอนกรอกข้อมูล20:30พรุ่งนี้สอนกรอกข้อมูลนะคะทุกคนมาเจอกันด้วยนะโอเคนะ8:30 BKK time we will see you tomorrow 20:30นะคะโอเคเดี๋ยวตอบทุกคำถามเตรียมไว้โอเคนะไปก่อนนะคะบ๊ายบายจ้าลูกๆจ้า